วันพามาที่วัดร่องเสือเต้นนะคะนักท่องเที่ยวก็เยอะนะคะวันนี้คนมารับบริถุงยางชีพก็เยอะนะคะมูลนิธิเพื่อนพายามยากนะคะก็มาแจกถุงยางชีพนะคะแต่ยังไม่เปิดให้เข้านะคะชมดูข้างนอกได้นะกำลังทำความสะอาดอยู่ความสะอาดอยู่นะคะนี่นะคะทำความสะอาดองค์พระเนาะพระพุทธธรรมจักรนะคะองค์ที่78 74นะคะ